อวัยวะหัวไหล่นะคะถือว่าเป็นอวัยวะที่สำคัญกับเรามากนะคะเพราะว่าเป็นส่วนที่เชื่อมระหว่างแขนกับลำตัวเพราะฉะนั้นถ้าเกิดความผิดปกติเกิดขึ้นก็อาจจะสร้างความกวนใจให้กับเราไม่น้อยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กับนายแพทย์วรวิทย์อึ้งบำรุงพันธ์ค่ะศัลยแพทย์กระดูกและข้อเวชศาสตร์การกีฬาและโรคข้อไหล่และข้อเข่านะคะที่จะมาพูดคุยกันถึงปัญหาโรคข้อไหล่ค่ะก่อนอื่นเลยค่ะคุณหมอคะปัญหาโรคข้อไหล่ที่พบได้บ่อยนี่มีอะไรบ้างคะจริงๆปัญหาโรคหัวไหล่นะครับเป็นปัญหาที่เราเจอบ่อยเป็นอันดับ3นะครับรองจากอาการปวดเข่าแล้วก็ปวดหลังนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะแบ่งอาการปวดไหล่เป็นกลุ่มใหญ่ๆได้2กลุ่มนะครับกลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มอายุน้อยส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัยทำงานนะครับคนไข้จะมาด้วยปวดสะบักปวดคอแล้วก็อาจจะเกิดจากการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาหรือการออกกำลังกายที่มากเกินไปนะครับอีกกลุ่มหนึ่งจะอายุมากขึ้นอาจจะส่วนใหญ่จะมากกว่า40ปีพวกนี้ก็จะมีสาเหตุจากถุงน้ำข้อไหล่อักเสบหรือว่ามีเอ็นหัวไหล่ฉีกขาดมีกระดูกงอกทับเส้นเอ็นหัวไหล่มีกระดูกเอ็นลูกหนูอักเสบนะครับมีข้อไหล่ติดหลายโรคเลยอย่างเมื่อกี้ที่คุณหมอพูดมาโรคหนึ่งก็คือข้อไหล่ติดใช่ไหมคะข้อไหล่ติดนี่มันมีอาการที่เราจะสังเกตตัวเองได้ยังไงคะว่าเนี่ยอาการแบบเนี้ยเริ่มเป็นสัญญาณแล้วของข้อไหล่ติดให้สังเกตว่าเวลาเรายกแขน2ข้างเนี่ยเราจะยกแขนได้เท่ากันยกขึ้นมานะครับไหล่จะสามารถแตะหูได้อย่างนี้อันนี้ไม่มีปัญหา นอกจากนั้นแล้วจะมีอาการปวดวิธีสังเกตง่ายๆส่วนใหญ่คนไข้ที่มาหาหมอเนี่ยจะมีอาการปวดตอนกลางคืนวิธีสังเกตก็คือกิจวัตรประจำวันที่เราเคยทำได้แล้วเรารู้สึกว่ามันไปไม่สุดเป็นอาการที่เราน่าจะเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับอย่างโรคข้อไหล่ติดเนี่ยค่ะมันมีสาเหตุเกิดจากอะไรได้บ้างคะคุณหมอสาเหตุแบ่งเป็น2กลุ่มใหญ่ๆนะครับกลุ่มแรกคือกลุ่มที่ไม่ทราบสาเหตุกลุ่มที่2คือก็ได้ตั้งแต่เอ็นหัวไหล่ฉีกขาดถุงน้ำเส้นเอ็นหัวไหล่อักเสบหรือว่ามีภาวะแคลเซียมเกาะเส้นเอ็นหัวไหล่นะครับแล้วก็มีข้อไหล่เสื่อมหลักๆก็จะเป็นกลุ่มพวกนี้นะครับอย่างกลุ่มที่ไม่ทราบสาเหตุเนี่ยการรักษาเราจะไปรักษามันได้ยังไงคะกลุ่มที่ไม่ทราบสาเหตุเนี่ยโดยตัวโรคของเขาจะหายเองที่2ปีแต่ในระหว่าง2ปีนั้นเราสามารถรักษาได้ไหมคะการรักษาก็คือขึ้นอยู่กับเป็นมากเป็นน้อยถ้าเป็นน้อยๆก็อย่างที่บอกไปการรักษาโดยอนุรักษ์นิยมคือรักษาแบบไม่ผ่าตัดนะครับก็ตั้งแต่กินยาแก้ปวดลดการอักเสบนะครับกายภาพบำบัดลดการใช้งานการรักษาต่อไปก็คือการผ่าตัดซึ่งปัจจุบันเรามีการผ่าตัด2 กล้องเข้าไปตัดพังผืดแล้วก็ช่วยในการดัดหัวไหล่การ2 กล้องในปัจจุบันเนี่ยเขาใช้คำว่า minimal invasive ก็คือเราจะเจาะรูเล็กๆประมาณ3-4 รูที่หัวไหล่เนี่ยเหรอคะเราเข้าไปตัดพังผืดนะครับแล้วก็ใช้เครื่องมือเข้าไปแล้วก็ดัดหัวไหล่นั้นหลังผ่าตัดเนี่ยคนไข้ก็จะมีการขยับไหล่ได้ใกล้เคียงเดิมแต่ยังไงก็ตามก็ต้องมากายภาพต่อถ้าเรายังใช้งานมากกว่าปกติแล้วก็เราไม่ได้กายภาพซ้ำก็กลับมาเป็นอีกแล้วก็มีปัจจัยเสี่ยงที่เกี่ยวข้องก็คือคนไข้ที่เป็นในกลุ่มเบาหวานนะครับหรือว่าเราจะเป็นโรคกลุ่มไทรอยด์การที่เราควบคุมระดับน้ำตาลได้ไม่ดีก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้อาการกลับมาเป็นได้เร็วขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าในกลุ่มที่เราทราบสาเหตุล่ะคะแต่ละสาเหตุมันรักษาแตกต่างกันไหมคะหมอต้องบอกว่าการผ่าตัดโดยการส่องกล้องเนี่ยสามารถที่จะรักษาโรคของหัวไหล่เนี่ยได้มากกว่า 80% ข้อดีคือแผลเล็กเราไปรบกวนต่อเนื้อเยื่อข้างในไหล่น้อยหลังผ่าตัดกายภาพบำบัดก็จะทำได้เร็วอาการปวดก็ลดถูกไหมครับแล้วถ้าเราทราบสาเหตุว่าอาการที่เป็นข้อไหล่ติดจากสาเหตุอะไรเราก็ไปแก้ไขถ้าเป็นกระดูกงอกทับเส้นเอ็นเนี่ยเราก็ใช้เครื่องมือไปเจียเอากระดูกที่มันมีปัญหาออกไปถ้าอีกสาเหตุหนึ่งเกิดจากเส้นเอ็นหัวไหล่ฉีกเราก็ใช้เครื่องมือโดยการผ่าตัดโดยการส่องกล้องเนี่ยเข้าไปเย็บเส้นเอ็นเราก็ไปเอาถุงน้ำที่อักเสบออกแต่ก็คือใช้2 กล้องเหมือนกันใช่ครับข้อไหล่ติดเนี่ยค่ะมีความรุนแรงมันมีเลเวลของมันไหมคะว่าจะรุนแรงมากขึ้นไปขนาดไหนขึ้นอยู่กับสาเหตุเริ่มแรกจะเหมือนกันคือจะมาด้วยอาการปวดเสร็จเนี่ยจะมาด้วยข้อไหล่ติดคนไข้จะมาหาหมอในช่วงระหว่างนะครับคือปวดช่วงแรกเนี่ยอาจจะยังไม่มาแต่รู้สึกว่าอาจจะไปใช้งาน
มากเกินไปพักก่อน แต่พอไหล่ติดเนี่ยเริ่มใช้งานผิดปกติจะมาหาหมอในช่วงนี้คุณหมอคะแล้วอิงเคยเห็นแบบบางคนก็คือยังไม่เลือกที่จะมาหาหมอครับแต่เลือกที่จะไปจองร้านนวดก่อน อันนี้มันมีข้อดีข้อเสียกับอาการที่เราปวดไหล่ยังไงบ้างคะประเด็นนั่นคือส่วนใหญ่คือถ้าเป็นโรคข้อไหล่ติดแล้วเรานวดไม่ถูกวิธีเนี่ยอาจจะทำให้อักเสบมากขึ้นนะคะคือต้องดูก่อนว่าสาเหตุเกิดจากอะไรเพราะว่ากล้ามเนื้อที่มันเกร็งเนี่ยมันจะเกร็งรอบๆหัวไหล่เรางั้นถ้าเรานวดที่ผิดท่าเนี่ยอาจจะทำให้คนไข้ปวดมากกว่าเดิมหมอแนะนำว่าถ้าไม่ดีขึ้นหมออยากให้มาพบแพทย์ดีกว่าแล้วอย่างนี้มีวิธีป้องกันการเกิดอาการปวดไหล่หรือว่าการที่จะเกิดอาการลุกลามไปจนไหล่ติดไหมคะก็ถ้าเรารักษาได้เร็วและรู้สาเหตุการออกกำลังกายการกายภาพเบื้องต้นฝึกกล้ามเนื้อหัวไหล่ให้แข็งแรงก็จะช่วยถ้าสาเหตุเกิดจากการใช้งานที่หมอบอกเราใช้งานเยอะเกินไปแล้วเราไม่ได้ฝึกกล้ามเนื้อก็อาจจะเป็นสาเหตุเริ่มต้นพอเราใช้งานเยอะเป็นหัวไหล่มีปัญหาเกิดการอักเสบปวดก่อนพอเราไม่รักษาก็อาจจะมีข้อไหล่ติดตามมาได้ทุกคนคะต้องหมั่นสังเกตอาการของตัวเองด้วยนะคะถ้าหากมีอาการตามที่คุณหมอเนี่ยได้บอกไปเนี่ยก็ควรจะมาพบแพทย์ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะเพื่อป้องกันการเป็นโรคเกี่ยวกับข้อไหล่หรือว่าการเป็นไหล่ติดในอนาคตนะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้ในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะยินดีครับ